เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในศีล ผู้ใฝ่ในธรรม ใฝ่ในบุญ ใฝ่ในกุศลทั้งหลาย เช้านี้คลิปนี้ก็จะนำธรรมะมาเติมความหมายในเรื่องของการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ คือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างสูงสุด เป็นวิธีนะ เรียกว่าวิธีการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างสูงสุด คือทำให้มันสมน้ำสมเนื้อนะ เป็นการชำระหนี้ การใช้หนี้บิดามารดา ท่านตรัสไว้ พุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้มีสองระดับ ก็คือระดับพื้นฐาน ระดับพื้นฐานได้แก่การทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด คือเมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้ว ต้องเลี้ยงดูท่านต่อ นะ ตัวนี้ก็รู้กันนะ ช่วยทำการงานของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติให้อยู่ในศีลในธรรม เหมาะสมแก่การสืบทอดมรดกที่พ่อแม่มอบให้ สุดท้ายนะ และเมื่อท่านล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว นี่ก็ต้องทำบุญอุทิศบุญไปให้ท่าน นี่คือระดับพื้นฐาน แต่การคิดเลี้ยงดูให้พ่อแม่มีทั้ง ให้พ่อแม่มีความสุข ทั้งกายแล้วก็ทั้งใจ อันนี้นับเป็นการใช้หนี้แค่ครึ่งเดียวอยู่ ให้พ่อแม่ได้อยู่สบาย มีความสุขกายสุขใจเนี่ย อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ หากจะตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อเนี่ย ในระดับสูงต้องมีโอกาสด้วย โอกาสที่ว่านั้นคืออะไรโยม คือให้โอกาสพ่อแม่และแม่ที่ยังไม่มีที่พึ่งให้ตนเอง ได้มีที่พึ่งในทางจิตใจ หาที่พึ่งในทางจิตใจให้พ่อแม่ของเราด้วย ที่พึ่งในทางจิตใจ ได้แก่อะไรโยม ก็ได้แก่ความรู้ ความศรัทธาในเรื่องกรรม และการให้ผลของกรรม หากท่านยังไม่มีความตั้งมั่นในทาน ยังไม่มีความตั้งมั่นในศีล แล้วผู้เป็นลูกก็สามารถโน้มน้าวชักชวนให้พวกท่านศรัทธากรรมได้ ฝึกให้ทานจนรู้สึกว่าหากไม่ให้แล้วเหมือนขาดอะไรไปในชีวิต ฝึกถือศีลจนประพฤติผิดแล้วรู้สึกผิดรุนแรง นั่นแหละ จึงได้ชื่อว่าเราได้ตอบแทนคุณท่านอย่างสมน้ำสมเนื้อ ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะกรรมดีก็คือที่พึ่งที่แท้จริง เมื่อเราสามารถทำให้พ่อแม่ได้ศรัทธากฎแห่งกรรมวิบาก ตั้งมั่นในทาน ตั้งมั่นในศีล ก็เท่ากับเราได้ตอบแทนเลือดเนื้อก้อนนี้ เป็นอัตภาพดีๆ ในการสร้างกรรมครั้งต่อๆ ไปของพ่อแม่นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอเจริญพร